สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thai with Grace นะคะวันนี้เราจะมาเรียนคำว่า big ภาษาอังกฤษคือ big ภาษาไทยส่วนมากทุกคนจะรู้จักคำนี้ว่าใหญ่แต่ว่าที่จริงแล้วในภาษาไทยมีอีกหลายคำนะคะมีคำว่าโตเบอร์เริ่มมโหฬารมหึมา ซึ่งคำพวกนี้แสดงถึงระดับของความใหญ่ที่แตกต่างกัน เราจะมาดูวิธีการใช้แล้วก็ตัวอย่างกันนะคะ แล้วก็ถ้ามีใครสนใจอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติม แล้วก็ดูตัวอย่างเพิ่มเติม อย่าลืมเข้าไปใน Patreon ของ Grace นะคะ ในนั้น Grace จะมีตัวอย่างเพิ่มเติม คำที่1คือคำว่าใหญ่เป็นคำง่ายๆที่คนส่วนมากรู้แล้ว มาดูตัวอย่างกันนะคะ อยากกินไก่ชิ้นใหญ่ I want to eat a big piece of chicken นี่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ It's not a big problem บ้านหลังนี้ใหญ่จัง This house is so big คำที่2คือคำว่าโตโตก็เหมือนกับคำว่าใหญ่คือ big แต่ว่าแล้วแต่บริบทนะคะ ตัวอย่างเช่นโอ้โหเด็กตาโตจัง The kid has a very big eye เขียนหนังสือตัวโตๆสิอ่านไม่ออก Can you write bigger I cannot read it โตก็เป็น verb เหมือนกันนะคะ verb คือคำกริยาโตหมายความว่า to grow up อย่างเช่นโอ้เด็กคนนี้โตไวจังเลย This kid grows so fast เมื่อโตแล้วอยากจะเป็นอะไรคะ What do you want to be when you grow up คำที่3คือคำว่าเบอร์เริ่มคำนี้คือใหญ่มากภาษาอังกฤษคือ huge แบบตัวอย่างแว่นตานี้เบอร์เริ่มเลยอะ It's so big this eyeglass ดูสิดูกล้ามแขนสิเบอร์เริ่มเลย Look at my arm muscle It's so big it's huge ดูช้างตัวนั้นสิโอ้ช้างตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลย Wow look at that elephant it's so huge คำถัดไปนะคะคือ step up จากคำว่าเบ้อเริ่มคำนั้นคือคำว่ามโหฬารคำนี้คนไทยชอบใช้กับคำว่าใหญ่ใหญ่มโหฬารเรามาดูตัวอย่างกันนะคะว้าวคฤหาสน์นี้ใหญ่มโหฬารมาก This mansion is so immense so big สนามฟุตบอลจุคนได้1 ล้านคนว้าวสนามฟุตบอลนี้มโหฬารมาก This football stadium can accommodate 1 million people It's so immense it's so big คำสุดท้ายคือ step up สูงสุดของภาษาไทยคือมหึมามหึมาคือใหญ่สุดๆใหญ่มากๆตัวอย่างเช่นจักรวาลเราใหญ่มหึมา Our universe is so crazy big รูปปั้นของพระเยซูคริสต์ที่ Rio de Janeiro เป็นรูปปั้นที่ใหญ่มหึมา The statue of Jesus in Rio de Janeiro is a gigantic statue ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ดูวิดีโอนี้การบ้านของวันนี้คือเขียนตัวอย่างของคำว่าโตเบอร์เริ่มมหึมาแล้วก็มโหฬารเขียนลงในคอมเมนต์นะคะแล้ว Grace จะเข้าไปเช็คบ๊ายบายสวัสดีค่ะ